รักมากต้องปล่อยโมเมนต์หวานนะคะแกล้งพลอยจนเขินชาวเน็ตเนี่ยแห่แซวกันกระหน่ำเลยนะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้องทูพีกับพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์นะคะเปิดตัวคบกันก็สาดหวานไม่หยุดเลยนะคะสำหรับคู่รักป้ายแดงต้องพลอยนะคะทำเอาแฟนๆแล้วก็หลายคนเนี่ยแห่ยินดีกับความรักของทั้งคู่แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเคมีเนี่ยเข้ากันเหมาะสมกันสุดๆเลยแถมตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ขยันสาดโมเมนต์หวานน่ารักนะคะมาให้แฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยเขินตามอยู่ตลอดนะคะจนติดแฮชแท็กโต้งพลอยกันทั้งโลกออนไลน์ไปแล้วนั้นนะคะล่าสุดนะคะก็มาอีกหนึ่งช็อตนะคะสำหรับการตอกย้ำรักหวานของแร็ปเตอร์หนุ่มโต้งทูพีเมื่อโต้งนะคะได้มาปล่อยคลิปผ่าน IG Story ส่วนตัวที่แอบถ่ายแฟนสาวพลอยนะคะขณะเดินอยู่พร้อมใส่เพลงอยากร้องดังๆของพี่ปาล์มมี่นะคะเป็นเพลงประกอบคลิปด้วยงานนี้เนี่ยพบคนแกล้งแฟนแล้ว1อัตรานะคะทุกคนและแฟนๆนะคะก็อดแซวไม่ได้เลยนะคะเมื่อเห็นชุดที่สาวพลอยใส่นั้นนะคะยาวถึงตาตุ่มซึ่งหนุ่มโต้งหวานใจนะคะก็เคยพูดไว้ในรายการหนึ่งนะคะว่าเขาหาว่าผมเป็นคนขี้หึงและสาวพลอยเองนะคะก็รักนะคะคนขี้หึงใช่หรือเปล่าคะส่วนทางด้านสาวพลอยนะคะก็ไม่น้อยหน้าแฟนหนุ่มเช่นกันพลอยนะคะได้ออกมาปล่อยคลิปผ่าน IG Story ส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะซึ่งพลอยเนี่ยได้แอบถ่ายต้องขณะนอนหลับนะคะแล้วก็มีเสียงโกรนออกมาด้วยงานนี้นะคะต่างฝ่ายต่างสลับกันสาดหวานใส่กันรัวๆนะคะก็ทำเอาเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยฟินตามๆกันไปเลยค่ะออกกำลังกายกันค่ะอย่าขี้เกียจนะคะ